สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมช่างแบงค์ DIY นะครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องสนิมนะฮะแล้วก็การป้องกันสนิมนะครับตั้งแต่เบื้องต้นเลยนะครับกับโครงสร้างเหล็กของเรานะครับก็เจ้าโต๊ะเชื่อมตัวนี้นะครับผมได้ปกป้องสนิมให้กับเขาเรียบร้อยแล้วนะครับสนิมคืออะไรนะฮะแล้วก็การปกป้องตั้งแต่ต้นทางเดี๋ยวมาสรุปให้ฟังนะครับด้วย3วิธีนะครับที่ได้รับความนิยมนะทั้งในบ้านเรานะครับและในต่างประเทศโอเคครับจะมีอะไรบ้างนะฮะรบกวนรับชมคลิปนี้ให้จบด้วยนะครับโอเคครับไปเริ่มกันเลยต่อไปเรามาพูดถึงว่าสนิมเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับสนิมเกิดจากโลหะส่วนที่มีการเปลี่ยนสภาพไปจากเดิมในส่วนนี้นะครับก็เราก็จะเห็นด้วยสายตานั่นแหละจากเหล็กเราสวยๆขาวๆนะครับก็เปลี่ยนเป็นสีแดงซะมีขุยๆออกมานะครับอันนี้เนื่องจากนะครับได้รับปฏิกิริยาทางเคมีนะครับโดยมีปัจจัยหลักนะคืออากาศน้ำสังเกตไหมเราสั่งเหล็กเส้นมาวางไว้นะครับช่วงนี้ฝนตกชื้นนะถึงน้ำไม่โดนนะครับแต่ความชื้นจากอากาศนะครับออกซิเจนผสมกันนะครับก็ทำให้เกิดสนิมได้นะฮะแล้วก็ความร้อนนะครับอันนี้สังเกตได้จากเวลาเราเชื่อมนะครับเชื่อมเหล็กที่ชุบสังกะสีมาแล้วในส่วนผิวที่ไม่โดนเชื่อมมันไม่เป็นสนิมนะครับแต่ว่ารอยเชื่อมเราแดงโล่เลยนะฮะก็ไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะครับหลายๆท่านคงรู้จักสนิมกันดีมากพอแล้วนะครับการป้องกันสนิมนะครับอย่างง่ายที่สุดเลยนะครับเอาง่ายๆเลยแบบไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับก็คืออย่านำเหล็กของเรานะครับไปสัมผัสกับอากาศและความชื้นโดยตรงอันนี้ง่ายไหมไม่ให้โดนอากาศเราจะป้องกันยังไงนะเราก็ต้องเอาใส่ขวดปิดฝาไว้หรือเปล่าเนาะเอาโครงหลังคาบ้านทั้งหลังนะครับห้ามให้โดนอากาศเลยนะอันนี้มันก็พูดง่ายนะครับแต่ว่ามันทำไม่ได้หรอกนะวันนี้นะผมมีวิธีนะครับในการป้องกันสนิมแบบที่เขาใช้ทั่วไปเอาแบบทั่วๆไปเลยนะครับมาบอกเล่ากันมาแบ่งปันกันดีกว่าเนาะผมคัดมาเป็น3หมวดหมู่หลักๆนะครับในระดับแรกนะผมเชื่อว่าทุกท่านรู้จักคุ้นเคยลงมือทำกับเจ้าสิ่งนี้แน่นอนนะครับทุกท่านทุกคนผมไม่เชื่อหรอกว่าชาว DIY อย่างเราเนี่ยจะไม่เคยป้องกันสนิมด้วยวิธีนี้นะครับผมวิธีนี้ก็คือการทาสีกันสนิมหรือพ่นกันสนิมซึ่งเรารู้จักดีเลยแหละซึ่งวิธีนี้นะครับก่อนที่เราจะลงมือทำสีนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างบ้านของเรานะฮะเก้าอี้โต๊ะเหล็กต่างๆนะครับโครงมอเตอร์ไซค์จักรยานของเราต้องเตรียมผิวชิ้นงานก่อนนะอย่างน้อยก็ต้องขัดรูปๆพอประมาณนะครับหรือถ้าอยากดีก็เอาให้ขาวเลยนะครับก่อนที่เราจะพ่นนะครับซึ่งเอามาตรฐานของเขาเลยนะมาตรฐานการขัดนะครับอยู่ที่ SA 2.5 นะครับในส่วนนี้ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเอาแล้วกันนะครับแต่เราพูดแบบบ้านๆก็คือเราขัดเตรียมผิวนั่นแหละนะครับเอาคราบน้ำมันคราบมันนะใช้คำว่าคราบมันดีกว่านะครับเอาคราบมันเอาสีหรือเอาสิ่งต่างๆออกก่อนนะครับก่อนที่เราจะลงมือทาหรือพ่นนะครับการป้องกันสนิมในลักษณะนี้นะครับจะเป็นการป้องกันในลักษณะการปิดไม่ให้เข้าหรือเคลือบผิวแต่ด้านนอกนะครับไม่สามารถปกป้องจากด้านในอย่างเช่นเหล็กกล่องนะที่ใช้กับโครงสร้างบ้านเราก็คือว่าถ้าเราทาแล้วไม่ให้อากาศความชื้นน้ำหรือความร้อนนะครับเข้าไปได้นะมันก็ปกป้องได้นะครับในระดับหนึ่งนะข้อเสียนะครับของสีกันสนิมนะครับประเภทนี้นะครับมันจะติดไฟและลามถ้าเราทาสีกันสนิมก่อนแล้วเรานำไปเชื่อมไฟจะลุกตามรอยเชื่อมเลยนะครับถ้ามีปัจจัยคือไฟเข้ามานะครับมันก็จะลามได้สามารถลามได้ละกันเอางี้ดีกว่าแต่ข้อดีนะครับของการป้องกันสนิมประเภทนี้นะรู้ดีกันอยู่เลยนะครับไม่ต้องอธิบายให้ฟังเลยนะครับก็คือหาซื้อง่ายนะครับที่ไหนก็มีนะครับหน้าบ้านก็มีร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ก็มีนะโฮมมาร์ทมีทุกที่นะครับราคาถูกมากๆก็ผมขอจบไปแล้วกันในลำดับแรกนะครับลำดับต่อไปนะครับตัวนี้ก็น่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับก็คือการชุบสังกะสีนะครับหรือชุบนิกเกิลศัพท์ทางฝรั่งนะเขาเรียกว่าฮอตดิบนะครับฮอตดิบออกเสียงถูกแน่นอนแหละฮอตที่แปลว่าร้อนนะดิบ DIP ดิบนะครับแต่ในส่วนของกระบวนการนี้นะครับไม่สามารถทำได้ด้วยตัวเองนะครับผมซึ่งไม่เหมาะกับเราชาว DIY แน่นอนเพราะเราชอบทำได้ด้วยตัวเองเนาะต้องนำไปทำในโรงงานก็คือจุ่มนะครับน้ำกรดนะครับเพื่อเตรียมผิวนะไม่เหมือนกับขั้นตอนแรกนะเราแค่เอากระดาษทรายนะครับมาขัดให้เห็นเนื้อเหล็กหรือคราบมันออกนะครับเราก็สามารถทำสีได้แล้วล่ะถ้าเหล็กเส้นละ6 เมตรนะครับเราไปซื้อจากร้านวัสดุก่อสร้างมาเราอยากทำกระบวนการชุบสังกะสีนี้นะครับหรือป้องกันสนิมในวิธีนี้นะครับเราต้องไปทำบ่อ
ใหญ่ยาวอ่ะยาวประมาณ6 เมตรนะครับก็ต้องจุ่มไปทั้งหมดนะเป็นการชุบนะครับสังกะสีแต่ข้อดีมันก็มีเยอะด้วยนะครับก็คือ1แหละมันไม่ติดไฟนะในส่วนนี้นะครับเวลาเชื่อมมันไม่ติดไฟนะครับผมระดับการปกป้องดีเลยนะครับผมค่อนข้างดีนะมีการป้องกันนะครับในรูปแบบการจ่ายประจุนะครับหรือสับอีกแล้วนะครับสับก็ประมาณว่า Cathodic Protection นะครับก็คือการป้องกันแบบจ่ายประจุเข้าไปในเนื้อเหล็กคราวนี้แหละมันจะไม่กินจากด้านในออกมาด้านนอกแล้วก็คือมันปกป้องหมดเลยนะสังเกตจากเอาง่ายๆเลยใกล้ตัวที่สุดเลยนะครับเสาของเต็นท์นะเวลาเราไปช่วยงานบวชนะครับอันนั้นก็น่าจะชุบสังกะสีมาละนะแต่ว่าการชุบประเภทนี้นะครับค่อนข้างมีอันตรายนะครับถ้านำไปทำท่อน้ำดื่มไม่ดีเลยนะครับไม่ดีมีสารตกค้างนะครับข้อเสียนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือมันสร้างน้ำเสียมากอันนี้จริงนะครับผมเคยฝึกงานนะครับสมัยผมเรียนอยู่นะครับที่โรงงานแห่งหนึ่งนะครับเขาใช้การชุบอย่างนี้แหละนะครับเขาทำอะไหล่รถยนต์นะครับเขาใช้การชุบนะถ้าตัวไหนจะทำสีนะชุบมันจะมีบ่อใหญ่ๆเลยนะครับแล้วก็พอค่าต่างๆเข้าหมดไปเขาก็ต้องนำน้ำไปบำบัดนะครับที่บ่อบำบัดน้ำเสียซึ่งเปลืองพลังงานมากๆนะครับแต่นั่นมันเป็นระบบของโรงงานแต่ว่านะครับการป้องกันในลักษณะนี้นะครับค่อนข้างคือถ้ามันสำเร็จออกมาแล้วอ่ะจากโรงงานมาแล้วเรานำมาใช้เนี่ยค่อนข้างสะดวกเลยนะเหล็กประเภทนี้นะครับแต่ว่าผมว่าน่าจะราคาแพงนะครับกว่าเหล็กดิบทั่วไปนะครับโอเคนะครับมาถึงการปกป้องสนิมในลำดับสุดท้ายนะที่ผมคัดมาแล้ว3อย่างนะครับก็ตัวนี้นะครับเป็นการฉีดพ่นด้วยสังกะสีเหลวซึ่งวิธีนี้นะครับได้รับความนิยมมากๆเลยนะในต่างประเทศแล้วก็งานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่นะเช่นต่อหม้อสะพานนะครับสะพานเรือเดินสมุทรต่างๆนะอะไรก็ช่างที่มันใหญ่ๆแล้วก็มันทำบ่อชุบยากครับอย่างเช่นสะพานทั้งสะพานจะไปชุบที่ไหนนะครับแต่สะพานมันแยกชิ้นส่วนได้ใช่ป่ะแต่เรือเดินสมุทรนะครับลำหนึ่งนี่รถบัสกี่คันล่ะเคยเห็นเรือจอดเครื่องบินไหมครับเครื่องบินลำใหญ่ขนาดไหนมันจอดได้เป็นร้อยคันนะครับอยู่ในเรือนั่นแหละมันจะไปชุบไปจุ่มตรงไหนนะครับก็เปรียบเทียบกับข้อ2เนาะ เอาดิอย่างนี้ดีกว่านะครับก็ได้รับความนิยมมากๆเลยแล้วก็การเตรียมผิวงานนะเราสามารถเตรียมผิวงานในระดับเดียวกับข้อแรกก็คือมาตรฐาน SA 2.5 นะครับก็ขัดถูปกติทั่วไปนะเหมือนเราทำสีโครงจักรยานการปกป้องนะครับของเจ้าตัวนี้นะครับจะคล้ายๆกับการชุบสังกะสีก็คือการปล่อยประจุเข้าไปในเนื้อเหล็กก็คือว่ามันง่ายสำหรับฉีดพ่นเหมือนข้อ1แต่มันปกป้องเหนือชั้นเหมือนข้อ2โอ้นี่เข้าทางเราเลยนี่นะครับเพื่อให้สนิมมากินสังกะสีแทนเหมือนให้เลือกกินด้วยนะก็สามารถทำให้เนื้อเหล็กของเรานะครับรอดพ้นจากการกินของสังกะสีได้ไม่ใช่สิรอดพ้นจากการกินนะครับของสนิมได้นะครับจึงทำให้เหล็กคงทนแข็งแรงเหมือนเดิมที่เขาได้รับความนิยมมากๆนะครับในต่างประเทศแล้วก็ยังนะสามารถทาทับนะครับหรือพ่นทับสีเก่าได้เลยสีเก่านี่สีที่ยังไม่เป็นสนิมนะสมมุติว่าเราอยากจะปกป้องเราเห็นข้อดีของมันแล้วบ้านเราทาสีกันสนิมใช้แบบว่าทาในแบบข้อ1เราอยากจะปกป้องเพิ่มนะครับแต่ตอนนี้สนิมมันยังไม่กินนะครับเราก็สามารถพ่นหรือทาทับได้เลยนะครับที่สำคัญนะครับสังกะสีเหลวแบรนด์ที่ผมเลือกใช้ในครั้งนี้นะครับชื่อว่าแบรนด์ซิงก้านะครับเขาได้เคลมไว้ว่าไม่มีสารที่มีมลภาวะเป็นพิษทั้งก่อนใช้และหลังใช้ซึ่งเขานิยมนะครับนำไปพ่นถังน้ำประเภทถังเก็บน้ำ NPI Waterนะครับซึ่งเป็นถังเก็บน้ำระดับล้านลิตรขึ้นนะเป็นถังเก็บน้ำอุปโภคบริโภคนะแล้วก็ไม่ติดไฟเหมือนเราทาสีกันสนิมนะอันนี้ผมลองแล้วนะครับก็คือทาหรือพ่นนะครับก่อนเชื่อมไฟไม่ติดจริงๆครับเชื่อมเหล็กนะเหล็กเป็นสีแดงเฉยๆนะครับแต่ไม่ลุกหรือลามไฟนะครับคล้ายๆกับการชุบสังกะสีฮอตดิฟนั่นแหละครับอายุของการเก็บรักษานะครับผลิตภัณฑ์ในส่วนนี้นะครับอยู่ที่15 ปีแต่สีกันสนิมของเรานะครับอยู่ได้แค่ปีเดียวนะครับสังเกตดูนะถ้าเราทาเหลือนะครับปิดฝาไว้นะปิดฝาไว้อย่างดีนะครับอีกปี2 ปีมีความต้องการที่จะใช้นะครับนำมาเปิดแข็งโป๊กครับผมเจอประจำเพราะบ้านผมก่อสร้างบ่อย ตัวนี้นะครับข้อดีนะครับเมื่อเราฉีดพ่นด้วยสังกะสีเหลวมันจะปกป้องนะครับเหมือนเราชุบออกมาจากโรงงานแต่เราสามารถทำได้ด้วยตัวเองง่ายๆเหมือนข้อ1ดีเนาะ
โอเคนะครับก็จบลงไปนะครับสำหรับการป้องกันสนิมตั้งแต่ต้นเหตุนะใช้คำว่าตั้งแต่ต้นเหตุด้วย3วิธีนะครับที่เขานิยมใช้กันมากนะครับอย่างแพร่หลายนะครับในสถานการณ์ต่างๆแล้วกันก็คือใครพร้อมแบบไหนก็ใช้แบบนั้นนะแต่จะมีวิธีไหนไหมครับที่เหมาะสำหรับเรานะครับชาว DIY ได้ข่าวมาว่านะครับเจ้าสังกะสีเหลวในข้อ3เนี่ยนะครับใช้ในอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ซึ่งหาซื้อยากแต่แบรนด์ซิงก้านะครับตัวนี้ที่ผมซื้อมานะครับเขาทำมาเป็นกระป๋องสำเร็จรูปเป็นสีสเปรย์นะครับหรือจะเป็นกระป๋องมันสีกันสนิมเรามาทานะครับใช้แปรงทาได้ซึ่งผมชอบมากๆเลยนะครับผมเลยสั่งซื้อมาเพื่อทดสอบพ่นนะครับในการทำโต๊ะไว้สำหรับงานเชื่อมของผมตัวนี้นะครับเพราะว่าขณะที่ผมเชื่อมนะครับจะต้องเกิดประกายไฟตลอดนะเชื่อมมิกแม็กเนี่ยครับไฟโอ้โหแล้วก็นั่นแหละผมก็กลัวเรื่องลามไฟนะพอไปอ่านสเปคดูตัวนี้มันไม่ติดไฟไม่ลามไฟแล้วมาเทสดูมันใช้ได้จริงนี่ก็เป็นประโยชน์นะครับในอย่างแรกสำหรับผมแล้วก็เจ้าโต๊ะตัวนี้นะครับแล้วถ้าเป็นบ้านของเราล่ะโครงสร้างบ้านของเราล่ะขนาดถัง NPI Water นะครับที่เขาใช้เก็บน้ำนะครับอุปโภคบริโภคขนาดล้านลิตรขึ้นไปนะครับเขายังใช้ป้องกันสนิมเลยนะครับก็แสดงว่าสเปคที่เขากล่าวมาว่าไม่เป็นสารพิษก็น่าจะจริงเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับเราชาว DIY นะถ้าให้เลือกระหว่างการป้องกันสนิมใน3แบบนี้นะครับเพื่อนๆจะเลือกแบบไหนนะช่วยบอกผมหน่อยใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับโอเคครับทำไมวันนี้ถึงต้องมาพูดเรื่องสนิมเพราะว่าสนิมนั้นน่ากลัวมากๆเลยนะครับถ้าเกิดขึ้นกับเหล็กที่ใช้สำหรับงานโครงสร้างหรือรับน้ำหนักต่างๆจะอันตรายแค่ไหนครับถ้าเกิดความแข็งแรงของโครงสร้างนั้นๆลดลงนะฮะโอเคนะครับผมก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะเห็นแนวทางแล้วล่ะในการปกป้องเหล็กที่ท่านรักนะครับใช้คำนี้ดีกว่านะเหล็กสุดที่รักนะครับของเราใน3วิธีนี้นะฮะสะดวกวิธีไหนนะครับก็สามารถใช้วิธีนั้นนะครับในการป้องกันสนิมได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับกำลังมองหาตัวช่วยในลำดับที่3นะครับผมได้ทิ้งรายละเอียดนะครับทั้งเว็บไซต์แล้วก็แฟนเพจไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับโอเคครับคลิปหน้านะครับยังมีสาระดีๆนะครับงาน DIY หรือรีวิวเจ๋งๆนะครับมานำเสนออีกนะครับรบกวนนะฮะกดปุ่มติดตามนะครับใต้คลิปวิดีโอนี้นะแล้วรอรับชมได้เลยนะครับสวัสดีครับ